ทัศนศึกษาโรงงานมอเตอร์ไซค์ที่กวางโจวครับทำเรื่องขอโรงงานที่เมืองไทยก็ยากอยู่แล้วการมาเมืองจีนนี่ยากจริงต้องขอบคุณทีมงานซอนเทสนะครับที่เอื้อเฟื้อนะครับช่วยโอ้โหประสานงานได้เยอะมากจนเราได้มาที่เมืองจีนแล้วเขาบอกว่าที่นี่มีเทคโนโลยีที่น่าสนใจในการผลิตมอเตอร์ไซค์ด้วยเราอยู่ที่ไหนเมืองอะไรครับตอนนี้เราอยู่ที่เจียงเหมินครับอะไรนะเจียงเหมินมันเอาเมืองเล็กด้วยเอากวางโจวก็ได้คนไทยจะได้เข้าใจง่ายหน่อยแล้วเราอยู่เมืองอะไรฮะกวางโจวครับโอ้แล้วมาทำอะไรฮะคือพี่ส่งมาแล้วผมจะเล่นยังไงเราอยู่เมืองอะไรฮะกวางโจวครับโอ้แล้วมาดูอะไรฮะโกจางมอเตอร์ไซค์วิชั่นผู้บริหารดีขนาดนี้เราไปดูวิชั่นด้านในเขาไหมครับผมว่าเขาผลิตยังไงดีไหมนวัตกรรมเขาไปถึงไหนแล้วอยากรู้จังใหญ่มากที่นี่ใหญ่จริง What is this area for? It's like a canteen. Yes, canteen. Yes. หูเห็นประตูป่ะฮะทุกคนนี่คือประตูเข้าห้องแคนทีนเขาเหรอคุณอะไรอ่ะอันนี้คือโซนที่ 2 ครับ ครับมีช้างด้วยครับตื่นเต้นแล้วยังไม่เห็นโรงงานเลยตื่นเต้นแล้วเอ้ยมึงเคยดูโหดมันมาถูกไหมฮะหินจอมIs it for the stuff to break นะ Yes. Yeah, this was designed 20 years ago. 20 years ago Yes, was designed. เป็นที่ที่ให้พนักงานเขาพักนะครับ so this is the gate to the factory You see the door is like a magical. It's magical door. It is like a door when you enter inside you can see the future. Yes. แต่ก่อนที่เราจะตื่นเต้นกับสิ่งที่อยู่ใต้เท้าเรานะครับขอแนะนำพิธีกรภาคสนามชายของเรานะครับไกด์ของเราในวันนี้คุณท็อปครับเชิญครับท็อปสวัสดีครับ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 ที่อยู่ในเท้าเราเนี่ยอะไรครับเป็นผ้าสักหลาดครับพี่ๆจะเอาไว้ทำการดักฝุ่นที่อยู่บริเวณใต้รองเท้าของพี่ๆทุกคนเลยครับผมจะเป็นเหมือนขั้นแรกของการเช็ดทำความสะอาดฝุ่นก่อนเสร็จแล้วเราก็จะมาเหยียบตรงนี้เพื่อเหมือนเป็นการซับรองเท้าที่เปียกแล้วก็เหยียบผ้าอีกทีนึงเพื่อทำความสะอาดขั้นสุดท้ายประตูตรงนี้ครับเดี๋ยวเวลาเข้าครับจะมีผู้ที่รับผิดชอบครับเขาจะสแกนหน้าเพื่อที่ประตูจะเปิดอัตโนมัติครับนี่ครับประตูก็จะเปิดจะมีแสงสีฟ้าคือผมไม่ตื่นเต้นกับประตูตอนเนี้ยผมตื่นเต้นกับไซส์โรงงานโอ้โหใหญ่แบบโอ้โหสวัสดีครับว้าวใหญ่มากโอ้ลีครับ เฮ้ยอันนี้มันเหมือนในหนังแบบหนังฮอลลีวูดที่มันแบบเป็นฉากสร้างยานอวกาศอะไรเงี้ยขอโทษนะตอนประตูเปิดมาผมเชื่อฝั่งนี้สตาร์ปล่อยคิวไว้ทุกคนแม่งเดินแบบเอ็กซ์ต้าคุณเข้าใจป่ะใช่แต่เขาทำอะไรจริงๆอยู่เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่ๆทุกคนนะครับชมโรงงานของเราตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยในการผลิตชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับก่อนที่จะประกอบมาเป็นรถมอเตอร์ไซค์1คันตรงนี้ที่พี่ๆเห็นข้างหน้าครับจะเป็นฝ่าย assembly line ครับผมก็คือเป็นการประกอบรถหลังจากที่เรามีการผลิตชิ้นส่วนทั้งหมดเลยนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการนำชิ้นส่วนแต่ละพาร์ททุกๆอย่างครับมาประจำที่สถานีแต่ละจุดของการประกอบว่าง่ายคืออันนี้มันเหมือนเป็นท้ายของลายประกอบใช่ครับถูกต้องครับเดี๋ยวจุดแรกจะไปตรงไหนครับกระบวนการพ่นสีก่อนดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวกระบวนการพ่นสีเนี่ยจะให้ดูเทคโนโลยีของที่นี่ครับผมว่าเขาทำยังไงเพราะว่าที่นี่ครับไม่ใช้คนเลยในการพ่นสีเราใช้โรบอทในการทำเราเดินไปทางไหนครับเดี๋ยวเรานั่งรถกอล์ฟเข้าไปครับผมอยู่ทางด้านในสุดเลยครับผมโรงงานใหญ่ขนาดนี้ปกติแล้วพนักงานเขาเดินไปตามแผนกต่างๆกันยังไงครับแต่ละคนจะประจำสเตชันอยู่แล้วจะไม่ได้เดินไกลขนาดนั้นครับเวลาเขาเดินทางเนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็นรถโฟล์คลิฟต์อะไรอย่างนี้ด้วยครับแล้วก็มีรถกอล์ฟบ้างบางทีในการใช้แต่ละสเตชันฟีลเหมือนเที่ยวสวนสนุกเหมือนกันนะฮะแบบจะมีรถเลื่อนรถกอล์ฟอันเนี้ยคือมีปกติเลยใช่ไหมครับใช่ครับมีให้สำหรับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมเราก็จะมีการพาทัวร์ประมาณนี้ครับอย่างเช่นคนที่จะมาวิสิตโรงงานมาดูผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีการจัดตรงนี้ให้ครับคนงานนะครับจำนวนเท่าไหร่ครับจริงๆโรงงานที่นี่ครับมีประมาณ 3,000 คนนะครับผมแต่ว่าเราแยกเป็นแผนกก็จะมีเป็นช่างเทคนิคเอนจิเนียร์เนี่ยจะอยู่ประมาณ700ท่านแต่ว่าเราแบ่งเป็น2กะครับก็คือกะละ700ใช่ครับเรามีแบ่งกะส่วนที่เหลือละครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นพนักงานประกอบเนี่ยครับพนักงานที่อยู่ในฝ่ายโลจิสติกหรือฝ่ายที่เขาแบบคอยดูแวร์เฮาส์อะไรครับเราจะมีแยกแผนกกันไปอันนี้คือทุกลายผลิตที่นี่หมดเลยใช่ครับรถทุกโมเดลเราจะผลิตที่ลายที่นี่หมดเลยครับเห็นว่าที่นี่เนี่ยมีระบบประกอบออโต้เยอะมากๆที่ใช้บอททำใช่ครับเราใช้โรบอทในการทำงานนะครับแทนคนค่อนข้างเยอะแล้วก็หลายแผนกเหมือนกันครับซึ่งตรงนี้เองทำให้เราสามารถลดจำนวนคนลงไปได้อย่างหนึ่งที่ผมสนใจคือสมมุติเวลาเราไปโรงงานยี่ห้อ A แต่เวลาดูเครื่องจักรเนี่ยอาจจะเป็นยี่ห้อแบบ XYZ แต่ของที่นี่เนี่ยเห็นว่าเครื่องจักรก็เป็นของยี่ห้อ Suntest เหมือนกันเครื่องจักรที่เราทำเนี่ยเราเป็นการไปออกแบบเองเพื่อให้เข้ากับการทำงานของที่นี่ครับผมมันก็เลยเหมือนเป็นการเข้าไปทำกับซัพพลายเออร์ด้วยนะครับผมในภายใต้แบรนด์ของเรา Suntest ครับอันนี้ถึงแล้วใช่ไหมครับครับผมเดี๋ยว
เตชันแรกที่จะพาพี่ๆมาดูก็คือจะเป็นฝ่ายพ่นสีหรือแผนกเพนติ้งครับผม ทำไมต้องขึ้นลิฟต์เหมือนแบบเป็นไซต์ก่อสร้างด้วย อันนี้เราทำมาเพื่อให้สะดวกในการขนของขนถ่ายพวกสี คือเราจะมีสีที่ค่อนข้างมีน้ำหนัก เราจะใช้ตรงนี้เข้ามาช่วยดีกว่าเรายกขึ้นบันไดอะครับเป็นการเซฟพลังงานของพนักงานด้วยครับตอนแรกเริ่มเนี่ยเรามีการพ่นสีในแนวตั้ง ซึ่งมันมีปัญหาค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาเราพ่นสีแล้วมันจะเกิดหยดสีบริเวณปลายงาน เราก็เลยมีการพัฒนาออกแบบให้ได้เป็นจริงอย่างที่พี่ๆเห็นข้างในครับจะเป็นในแนวนอนแล้วก็มีการหมุน360องศาเพื่อให้สีเวลาเราพ่นนะครับมันไม่เกิดการย้อยลงตรงปลายมันจะหมุนตลอดเวลานั่นหมายความว่าน้ำสีอะครับจะกระจายเท่ากันสม่ำเสมอแล้วก็จะสังเกตว่าเห็นแขนบนข้างบนนะครับผมอันเนี้ยเป็นการพ่นสีโดยการใช้โรบอทเวลาพ่นสีอะครับเขาจะถูกเขียนโปรแกรมโดยทางช่างเทคนิคเอนจิเนียร์ครับเขาจะมีกำหนดเลยครับว่าฉีดประมาณปริมาณเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นั่นหมายความว่าเราจะได้สีครบทุกด้าน360องศาครับในการพ่นสีอะครับที่เนี่ยเรามีความพิเศษอย่างหนึ่งโดยปกติการพ่นสีอุตสาหกรรมมอเตอร์ไซค์ที่ทางในประเทศจีนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น3เลเยอร์ก็คือพ่นเป็นไพรเมอร์เป็นสีแล้วก็เป็นแวนิชก็คือเคลือบเงาแต่ที่นี่เรามี4เลเยอร์ก็คือเราจะพ่นไพรเมอร์ก่อนก็คือรองพื้นสีไปก่อนหลังจากนั้นสเต็ปต่อมาเราก็จะพ่นสี2รอบครับก็คือทำ2รอบเพื่อให้สีมีความสดมีความแน่นแล้วก็เราเห็นสีได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเคลือบเงา เข้าใจแล้วไพรเมอร์เนี่ยเป็นสีดำซึ่งไม่ใช่ว่าพ่นอันที่1อันที่2พ่นอันที่2ต้องรอมันแห้งก่อน ใช่ครับเนี่ยเขาจะมีห้องรอครับ แสดงว่ากำแพงอันนี้คือเตาอบป่ะครับ กำแพงตัวเนี้ยมันเป็นแค่คอนเวเยอร์ลำเลียงเฉยๆแล้วก็ช่วงที่รอให้งานแห้งในระดับหนึ่งก่อนมันยังไม่ใช่เตาอบครับเพราะว่าเตาอบจะอยู่สเตชันสุดท้าย อันนี้คือห้อง2แล้ว ใช่อันนี้คือห้องที่2ครับผมเป็นห้องพ่นสีจะมีทางผสมสีเป็นฝ่ายเอนจิเนียร์ที่เขาผสมสีตรงนี้ครับสีตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นสีที่เราหามาในบริเวณเจียงเหมินของเราก็คือเป็นสีที่อยู่เดลเรียโลคอลนั่นหมายความว่าเราง่ายในการ develop เราง่ายในการเข้าไปพูดคุยหากเกิดปัญหา เดินมาดูนัดเมื่อกี้เมืองเขาอะไรนะเมืองพี่เขาเมือง เจียงเหมินครับ จังเหมียน เจียงเหมิน จังเหมียน เจียงเมียงเจินอะไรนะกำลังดูเครื่องจักรเพลินๆเลย จังเหมียนเมียงเฉินนี่เราบริษัทมาเมืองจีนโรงงานเมืองจีนเราต้องเล่นมุกนี้กันจังเหมียน เมียงเจินเมียงใจไมเจียง อันนี้ก็เป็นห้องที่3ครับเป็นการฉีดสีขั้นที่2ที่ผมแจ้งไปว่าเรามีการเพิ่มโปรเซสตรงนี้เข้ามาเพื่อให้สีมีความชัดแล้วก็ความคมมากยิ่งขึ้นครับเราก็เลยจำเป็นต้องพ่น2รอบในเวลาเดียวกัน จากห้องนั้นมาห้องนี้เหมือนใช้เวลาประมาณสักหลายนาทีอยู่ ใช่ครับประมาณนะครับเพื่อรอให้สีจากห้องที่2แห้งประมาณหนึ่งก่อนนะครับก่อนที่จะพ่นสีทับอีกทีหนึ่ง แล้วในคอนเวเยอร์มีการเป่าลมเลยบ้างไหมครับ ในคอนเวเยอร์เราไม่ได้มีการเป่าลมครับเป็นแค่คอนเวเยอร์เพื่อลำเลียงพาร์ทเข้ามาเฉยๆครับผมให้มันเย็นตัวในสภาวะที่คงที่ห้องสุดท้ายนะครับก็คือเป็นการพ่นเคลือบเงาหรือว่า vanish room นะครับห้องนี้เราจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือตรงข้างบนนะครับเดี๋ยวจะมีตะแกรงเพื่อที่เราจะทำการดูดเศษฝุ่นอะไรที่มันอาจจะติดมาตั้งแต่3โปรเซสแรกดูดเข้าไปข้างบน เพื่อเวลาเราพ่น vanish หรือเคลือบเงาอะครับไม่ให้มันเกิดเม็ดสีเม็ดฝุ่นที่ติดอยู่กับพาร์ทชิ้นงาน เราเลยจะเป็นต้องมีการดูดพวกเศษฝุ่นขึ้นข้างบนให้หมด ห้องนี้มีความประหลาดตรงที่ว่ามีไอ้แขนบนแบบเนี้ยทั้งหมด3อัน เพราะว่าเราเคลือบ3รอบครับเพื่อให้ชิ้นงานมีความแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็มีความเงางามมากขึ้นครับคือตรงนี้เองที่เราได้กลิ่นแน่นอนครับว่ามันมีสารพิษสารระเหยแล้วเราอยู่โรงงานที่อยู่ใจกลางเมือง เรามีทั้งห้างเรามีทั้งโรงเรียนเรามีทั้งที่อยู่เนี่ยเรามีการจัดการในระบบของโรงงานครับที่เรียกว่า RTO ครับหรือที่เรียกว่า Regenerative Thermal Oxidizer นั่นคือเป็นการใช้สารระเหยที่เกิดขึ้นในห้องเนี่ยครับนำมาหมุนเวียนแล้วเผาเพื่อให้สารระเหยและสารพิษหายออกไปหมดซึ่งทำได้ประมาณ 99% นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะได้แค่ความร้อนกับน้ำสะอาดเท่านั้นโดยที่ไม่มีสารพิษติดลงไปเลยเนี่ยครับเลยทำให้เราสามารถตั้งอยู่ในบริเวณที่อยู่ล้อมรอบด้วยที่อยู่อาศัยได้ ส่วนหลายคนถ้าฟังแล้วไม่เชื่อไม่มั่นใจลองคิดดูว่าตรวจสอบโดยรัฐบาลจีนนะครับ ใช่ครับ ถ้าคุณไม่ได้ผ่านเขาไม่ยอมให้ทำแน่นอน หลังจากที่เราเพ้นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมีขั้นตอนการอบ2ขั้นตอนก็คือจะอบ UV เพื่อไล่ความชื้นของตัวพาร์ทออกเพื่อให้ชิ้นงานมีความแข็งแรงและสีมีความคงทนมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งเราใช้โรบอท 100% และจากนั้นก็คืองานก็จะถูกส่งไปต่อยังอินสเปกเตอร์เพื่อตรวจสอบตรงนี้เองเราการันตีได้เลยว่าไม่มีรอยขีดข่วนอย่างแน่นอนเพราะว่าเราใช้โรบอทสเตชันถัดไปนะครับผมจะพาไปดูในส่วนของ die casting เป็นการหล่ออลูมิเนียมครับคือรั่วอลูมิเนียมโดยเราจะพาดูตั้งแต่สเต็ปแรกก็คือการหลอมอลูมิเนียมให้เป็นน้ำอลูมิเนียมก่อนซึ่งใช้ความร้อนสูง เดี๋ยวนะฮะโรงงานเนี้ยหลอมขึ้นมาเอง ใช่ครับทั้งหล่อเองหลอมเองขึ้นรูปเองเครื่องใหญ่เครื่องเนี้ยครับเป็นเตาหลอมอลูมิเนียมครับผมเราจะมีก้อนอลูมิเนียมนะครับหลอมจนเป็นน้ำอุณหภูมิจะอยู่ประมาณ660องศาเห็นกาแบบนี้ใช่ไหมครับเราจะเอามาลองตรงนี้จะเป็นเหมือนหัวที่ปล่อยน้ำอลูมิเนียมออกมาจากเครื่องเราจะมีพนักงานนะครับคอยดูคอยตรวจสอบน้ำอลูมิเนียมตลอดเวลาคอยตักเศษที่เป็นเศษเหมือนคล้ายๆขี้อลูมิเนียมครับมันเป็นเหมือนสิ่งเจือปนที่เราต้องควบคุมไม่ให้มันมีเพราะมันจะมีผลต่อออกไซด์ภายในโครงสร้างของตัวอลูมิเนียมเนี้ยครับผมอาจจะทำให้เกิดรูพุนหรืออะไรก็ได้ ไอตัว Terminator T2000 สร้างที่นี่ไหมครับ มาซะ90เลย ที่นี่เขาผลิตแต่ที800
ขอโทษครับผมไม่แน่ใจว่าผมเกิดทันหรือเปล่า ก็หลังจากที่เขาเทน้ำอลูมิเนียมลงไปแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเขาจะทำการทำแซมปิ้งเก็บไว้อะครับเหมือนเป็นเก็บตัวอย่างไว้อะครับเราผลิตล็อตไหนผลิตเมื่อไหร่ แล้วก็ดูคุณภาพความหนาแน่นของอลูมิเนียมเราจะทำเป็น2แบบครับผมเก็บเป็นแบบก้อนที่เขาตัดไปนะครับผมแล้วก็เก็บเป็นแบบแผ่นเหล็กอลูมิเนียมเพื่อจะเก็บตัวอย่างไว้สำหรับการสอบกลับอะครับหากว่าชิ้นงานที่เราผลิตมาในหลอดนั้นๆมีปัญหา เราจะได้สามารถสอบกลับแล้วดูคุณภาพอีกทีหนึ่งได้อย่างถูกต้องแม่นยำโดยทั่วไปครับอุตสาหกรรมในจีนที่เราดูได้เนี่ยค่าความหนาแน่นนะครับอยู่ที่ 2.5 กรัมลูกบาศก์เมตรแต่ว่าที่เราวัดได้เนี่ยส่วนใหญ่จะมากกว่า 2.6 กรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งถามว่ามันดียังไงนะครับมันดีตรงที่ว่าถ้ายิ่งมีค่าความหนาแน่นที่ดีเวลาเราหล่อออกมาเนี่ยรูที่อยู่ภายในเนื้อของอลูมิเนียมแทบจะไม่มีเลยแทบจะเป็นศูนย์นั่นหมายความว่าเราได้ชิ้นงานที่หนาแน่นเนื้อแน่นแข็งแรงและไม่มีรูพุน เฮ้ยอ่ะเบากว่าที่คิด แล้วอลูมิเนียมพวกนี้ครับเราผลิตชิ้นส่วนของเราอย่างเดียวเลย ใช่ครับเราผลิตด้วยผลิตภัณฑ์ของเราเองทั้งหมดเลยครับ 100% ที่เป็นอลูมิเนียมพาร์ททั้งหมดไม่ว่าจะเป็นห้องเสื้อสูบฝาสูบไซลินเดอร์เฮดหรือแม้แต่เฟรมที่ใช้อลูมิเนียมเราทำเอง 100% ครับไม่ได้จ้างซัพพลายเออร์แน่นอนหลังจากที่เราหล่ออลูมิเนียมจบเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ที่เราเห็นรถโฟล์คลิฟต์ใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวโฟล์คลิฟต์เขาก็จะเข็นเข้าไปยังเครื่องไดแคสติ้งก็คือเป็นเครื่องเอาไว้สำหรับหล่ออลูมิเนียมครับอันนี้เป็นตัวอย่างครับเป็นตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตได้ด้วยตัวเองครับผมโดยใช้เครื่องตัวนี้ครับ อันนี้มันอะไรอ่ะปรินเตอร์เหรอเหมือนปรินเตอร์เลย อันนี้คือเครื่อง die casting machine นะครับผมซึ่งเครื่องนี้เองนะครับส่วนใหญ่นะครับจะเอาไว้ใช้สำหรับรถยนต์แต่ว่าเรามีการนำมาใช้ในอุตสาหกรรมจักรยานยนต์ของเรานะครับผมเพื่อให้ได้คุณภาพที่ดีสำหรับผลิตภัณฑ์มอเตอร์ไซค์ซอนเทสของเรานั่นหมายความว่าเราคือหนึ่งเดียวในโลกเจ้าเดียวในโลกเท่านั้นนะครับที่นำมาใช้ในอุตสาหกรรมจักรยานยนต์ครับ คือตะเกียบอกว่าหลอมอลูมิเนียมความร้อนสูง 660 องศา ตอนเรามาเทตรงเนี้ยมันก็ร้อน 660ไหมครับ ใช่ครับร้อนครับก็คือเรามีการคอนโทรลอุณหภูมิด้วยระหว่างที่มีการขนส่งมาเตาตัวนั้นจะสามารถคอนโทรลอุณหภูมิให้ได้ 660 องศาถ้าหากว่าอุณหภูมิผิดเพี้ยนเนี่ยมันมีผลต่อเนื้อของอลูมิเนียมอย่างแน่นอน แม่พิมพ์อะไรครับที่เราเอามาขึ้นวัสดุที่มีความร้อนตั้ง 660 องศา ส่วนใหญ่แม่พิมพ์ที่เราทำจะเป็นเหล็กก้าที่ทำมาจากเขาเรียกว่าเป็นสูตรของ Material SKD11 จะทนความร้อนได้มากเครื่องนี้เป็นเครื่องพิเศษที่เรานำเข้ามาจากเยอรมันเครื่องนี้เองอย่างที่บอกครับมีความพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งแรงฉีดความเร่งในการฉีดแล้วก็ความดันในการฉีดค่อนข้างสูงมากๆนั่นหมายความว่าเวลาเราฉีดอลูมิเนียมเข้าไปแล้วเนี่ยเนื้อจะแน่นไม่มีรูคุณสมบัติของเครื่องนี้ก็คือเราสามารถฉีดได้ด้วยความเร็ว 8.2 เมตรต่อวินาทีแล้วก็มีความเร่งในการฉีดเนี่ยอยู่ที่ 30 กรัมฟอสซึ่งโดยทั่วไปครับอุตสาหกรรมทั่วไปที่เขาฉีดเนี่ยคือ 15 กรัมฟอส ฉีดแน่นกว่าปกติ1เท่าตัว มีความเร่งเพิ่มเท่าตัวเลย แล้วก็ยังรวมไปถึงเรื่องแรงดันในการฉีดของเครื่องอีกครับ ถึง 183 เมกะปาสคาล โอเคครับหน่วยเยอะแยะปาสคาลลืมไปก่อน เอาเป็นว่าพาร์ทของที่นี่ฉีดให้เนื้อของอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆ แน่นกว่าปกติประมาณ1เท่าตัว แน่นอนเลยครับ เราการันตีได้เลยว่าเนื้อข้างในอะครับมันจะไม่มีรูพุนไม่มีโพรงอากาศอย่างแน่นอน ถ้าหากว่าเราเอาไปทำการเอ็กซเรย์หรือสแกนอย่างเงี้ยครับคือเครื่องเนี้ยที่ผมบอกไปแล้วครับว่าเพอร์ฟอร์แมนซ์มันก็มีการฉีดที่แรงมากยิ่งขึ้น แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องการอุ่นโมนนะครับค่อนข้างใช้เวลานานมากเพราะว่ามันเป็นเหล็กตันใหญ่ๆใช่ไหมครับแม่พิมพ์สิ่งที่อุตสาหกรรมส่วนใหญ่จะทำก็คือพยายามทำให้โมนไวที่สุดเพื่อลดเวลาในการผลิตและให้ผลิตงานได้มากยิ่งขึ้นเครื่องตัวนี้เองครับมีสมรรถนะในการอุ่นโมนไวมากภายใน1 ชั่วโมงสามารถทำได้ 160 องศาซึ่งถ้าเทียบกับอุตสาหกรรมที่เป็นเครื่องระดับเดียวกันทั่วไปเนี่ยอาจจะได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงขึ้นไปของเราก็คือจะไวขึ้นการอุ่นโมคืออะไรครับการอุ่นโมลคือการทำให้โมลมีอุณหภูมิความร้อนก่อนที่จะมีการฉีดอลูมิเนียมลงไปถ้าหากว่าโมลไม่ถูกอุ่นโมลเย็นอย่างเงี้ยครับเวลาเราฉีดไปน้ำอลูมิเนียมมันไหลเข้าไปเนี่ยมันเหมือนไปโดนความเย็นแล้วมันทำให้แข็งตัวเลยทีเนี้ยเนื้อข้างในมันก็จะไม่สม่ำเสมอแล้วผิวมันก็จะไม่สวยด้วยครับพยายามให้อุณหภูมิมันใกล้เคียงกันก่อน ใช่ แล้วค่อยๆเย็นลงอย่างช้า เห็นไหมนักเรียนไฮโดรไดนามิกสำคัญนะ อาจารย์ให้เรียนก็ตั้งใจทำ ๆตะกี้หน่วยอะไรนะอะไรปาสคาลนะฮะ เมกะปาสคาลครับ เมกะปาสคาลใครก็ได้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะฮะคืออะไรให้ความรู้กันหน่อยขอบคุณมากครับ แล้วตะกี้พูดถึงอำเภอแม่กำปอสอะไรใช่ไหมฮะ เมกะฟอส แม่คำฟ้อนเลยเหรอ วันนี้ว่ามาจากไทยด้วย อันนี้คืออะไรครับ หลังจากที่เราฉีดแล้วเนี่ยหลังจากแม่พิมพ์เปิดจะมีแขนคนตรงนั้นนะครับคอยหยิบงานขึ้นมาเพื่อเอาออกจากโมลนะครับเพราะว่าอุณหภูมิค่อนข้างร้อนมากเราลดอุณหภูมิจาก 660 องศาให้เหลือ 300 องศาภายในระยะเวลา 16 วินาทีครับหลังจากที่เราเอางานออกมาแล้วครับเราจะเอาไปแช่น้ำเพื่อให้อุณหภูมิมันลดลงเป็นอุณหภูมิปกติหลังจากนั้นนะครับชิ้นงานที่ขึ้นมาจากน้ำเนี่ยเราก็จะมาใส่ในเครื่องนี้ครับเป็นเครื่อง finishing นั่นคือเราจะคอยเก็บขอบพวกขอบล้นมุมหรือเกจรันเนอร์ที่มาจากการฉีดอลูมิเนียมเนี่ยครับเราจะต้องทำการขัดทิ้งออกไปสุดท้ายแล้วครับหลังจากที่เราทำการ finishing เสร็จแล้วเนี่ยแขนกลก็จะหยิบลงมาในสายพานตรงนี้ครับเพื่อให้ inspector ครับตรวจสอบครั้งสุดท้ายอีกทีหนึ่ง การเป็นชิ้นเดียวแบบนี้มันดียังไงอ่ะ คุณภาพของชิ้นงานทั้งชิ้นนะครับมีความหนาแน่นมีความแข็งแรงเท่ากันทุกส่วน แล้วเครื่องด้านหลังเนี่ยแหละครับ หลังจากที่เขาดูความเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับ
นะครับก็จะเอามาเข้าเครื่องนี้เพื่อทำมาร์กิ้งอะครับผมเพื่อให้รู้ว่าใครเป็นคนทำงานชิ้นนี้ครับผมเอาไว้สำหรับการตอบกลับหากว่าเกิดปัญหาเขาจะมีสัญลักษณ์ไว้ครับสำหรับพนักงานเนี่ยครับผมเราจะสามารถรู้ได้เลยว่าพนักงานกะไหนใครเป็นคนทำงานตรงนี้ครับเราไม่มีใช้เลขซ้ำครับนั่นหมายความว่า1พาร์ทต่อ1นัมเบอร์แล้วมอเตอร์ไซค์วันหนึ่งเนี่ยครับฟินิชชิ่งเสร็จสมบูรณ์นะครับวันละกี่คันนะเนี่ย โดยเฉลี่ยของรุ่น 350e อะครับผมอยู่ที่ประมาณวันละ 70-80 คัน ก็คือทางด้านขวามือจะเป็นเครื่องโทมอลเทคโนโลยีนั่นคือการอบอลูมิเนียมอบเพื่อให้มีความแข็งแรงให้ชิ้นงานมีโครงสร้างที่ดีครับเครื่องนี้เป็นการอบแก๊สไฮโดรเจนทั่วไปครับในการอบจะอยู่ที่ประมาณ 3-7 ชั่วโมงหลังจากที่เราผ่านการไดแคสมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ทำการฟินิชชิ่งขั้นที่1ไปแล้วอันนี้จะไปอีกขั้นหนึ่งครับเป็นขั้นสุดท้ายครับของการเก็บรายละเอียดของงานทั้งหมดเลยนะครับที่เป็นตัวห้องเครื่องหรือแคนเคสของเรานะครับผมโดยตรงนี้เองนะครับเราจะใช้โรบอทในการทำงานทั้งหมด 24 ชั่วโมงโดยที่ไม่มีคนเลยความพิเศษก็คือเราจะมีเครื่อง 3D สแกนนะครับเพื่อดูว่ามันเป็นงานอะไรครับ ยิงเลเซอร์ลงมาปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับตัวแขนกลนะครับจะเข้ามาหยิบงานไปวางที่ซิกตรงด้านนั้นครับแล้วก็คำนวณว่ามันเป็นพาชิ้นไหนอย่างที่ผมบอกถ้าเป็นแคนเคสฝั่งซ้ายก็จะเอาเข้าเฉพาะห้องเครื่องที่เป็นแคนเคสฝั่งซ้าย แล้วมันเข้าไปทำอะไรในนั้นนะครับ เข้าไปทำ CNC ครับหรือว่าทำการ finishing เจาะมั่งเจียบ้าง ใช่ครับหลังจากนั้นนะครับก็คือจะมีการทำความสะอาดตัวห้องเครื่องเนี่ยครับพอหลังจากทำความสะอาดเสร็จสับอะไรแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าเครื่องทำ marking แต่เมื่อกี้เราก็มีมาร์กิ้งไปแล้ว1 รอบ ใช่ครับอันนั้นจะเป็นมาร์คของโปรเซสนั้นอันนี้จะเป็นมาร์คของโปรเซสนี้งานก็จะถูกจัดเก็บตามโมเดลตามรุ่นของแต่ละส่วนของแต่ละแบบครับผมต่อไปเราพามาในส่วนของแผนกเชื่อมหรือว่า welding process ตรงนี้เองครับก็จะเป็นการเชื่อมตัวโครงรถหรือว่าตัวเฟรมนะครับผมก่อนที่จะนำไปประกอบโดยความพิเศษของการเชื่อมที่นี่เนี่ยสังเกตข้างบนไหมครับเราจะใช้โรบอทในการย้ายแต่ละสเตชันไปเรื่อยๆจนถึงสเตชันสุดท้ายนะครับก็คืองานเสร็จเรียบร้อยอย่างตัวแรกครับเขาก็จะมีการขึ้นตัวโครงรถหลักๆไว้ก่อนแล้วก็จะมีพวกคอมโพเนนต์พาร์ทต่างๆที่ทางวิศวกรเขามีการออกแบบในการเชื่อมมาแล้วครับว่าจะเชื่อมเท่าไหร่เชื่อมตรงไหนบ้างเนี่ยครับตามแต่ละสเตชันก็จะมีพนักงานนะครับคอยใส่ตัวชิ้นงานเข้าไปหลังจากที่ใส่เสร็จแล้วครับผมตัวจิ๊กที่จับครับมันก็จะหมุนเข้าด้านในเพื่อที่จะทำการเชื่อมแต่ละจุดให้เข้ากันพอเราใช้โรบอทข้อดีก็คือรอยเชื่อมจะเนียบมากซึ่งความคลาดเคลื่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.3 มิลลิเมตรมันจะไม่เหมือนกับเวลาคนทำงานนะครับรอยเชื่อมก็คือจะตรงแล้วก็เราสามารถที่จะควบคุมได้งานออกมาจะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีพนักงานที่อยู่ตรงนี้ครับคอยตรวจสอบก่อนที่จะนำมาวางไว้บนรถเข็นนั่นหมายความว่ารถเราจะได้สมดุลขณะขับขี่ครับผู้ขับขี่หรือลูกค้าที่ใช้เนี่ยจะมีความรู้สึกเลยว่ารถไม่เอียงไม่แกว่งเพราะว่าเรามีการคำนึงถึงตั้งแต่ขั้นตอนของการเชื่อมนี้ครับผมว่าให้มันได้สมดุลที่ดีที่สุด พอมาดูตรงนี้เนียบมากถือว่างานเนียบเครื่องทั้งหมดจะบอกว่ารวดเร็วมากใช้เวลาเท่าไหร่ครับก่อนจะได้มาเป็นเจ้าเนี่ยฮะ ก็คือในการออกมาเป็นเฟรม1คันนะครับโดยประมาณ 25 นาทีนะครับผม แล้วไปไหนต่อครับ สเตจถัดไปครับก็คือเดี๋ยวจะไปดูในส่วนของการทำเกียร์ คนนี้เนี่ยเจ้าพ่อแห่งเกียร์เลย นี่เกียร์ธรรมดาเกียร์2งี้ เหรอแล้วเกียร์มัวเป็นไงเกียร์มัว สวัสดีครับ เกียร์ใหม่ๆมาเลย เรื่องขายเกียร์เหรอ ใช่เลือกเอาเลยใหญ่เล็กเลือกเอา ไม่เอาอยู่บ้างก็เกียร์เยอะแล้ว บะหมี่เกียร์ ว่ามีเกียร์ เกียร์ตัวนี้มีความสำคัญอย่างมากนะครับที่อยู่ในห้องเครื่องยนต์ของรถทุกๆคันเลยครับผมเพราะว่าเกียร์เนี่ยเป็นหัวใจเลย ถ้าหากว่าเกียร์ไม่ดีไม่แข็งแรงมันแตกขึ้นมาอายุการใช้งานของรถของคุณก็จะสั้นลง และเกิดความเสียหายของการขับขี่ได้ ซึ่งเราก็ทำเอง ใช่ครับโดยตอนแรกครับจะเป็นเหล็กก้อนแบบนี้ขึ้นมาครับที่เป็นรูปทรงเกียร์ก่อนเป็นสแตนเลสสตีลครับค่อนข้างหนัก อันนี้คือไม่ได้เอาไปเติมดัมเบลนะครับ หลายคนแบบเฮ้ยเอาไปเติมดัมเบลหรือเปล่าไม่ใช่ หลังจากนั้นเราจะเอาตัวเนี้ยเข้าเครื่อง CNC ก็คือทำการแมชชีนนิ่งโดยโปรแกรมนะครับผม สกัดให้ออกมาเป็นเกียร์แบบนี้สำหรับหลาย ๆ ท่านที่ได้ยินคำว่าเกียร์แล้วนึกถึงไอ้คันโยกอะไรที่อยู่ในรถยนต์เปลี่ยนความเข้าใจใหม่ครับคำว่าเกียร์แปลว่าเฟือง แต่แล้วยังไงต่อครับ หลังจากนั้นนะครับยังไม่จบครับเดี๋ยวเราจะต้องเอาเข้าสู่กระบวนการ heat treatment นะครับก็คือทำการอบเพื่อให้ตัวเกียร์ตัวเนี้ยครับมีความแข็งมากยิ่งขึ้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าสู่กระบวนการเครื่องข้างหลังครับนั่นก็คือ guiding การเจียตัวเกียร์แล้วก็ตัวเฟืองให้มีความเรียบที่สุดครับผมเครื่องตัวนี้เองเนี่ยเป็นเครื่องที่เรานำเข้ามาจากเยอรมนีมีเทคโนโลยีค่อนข้างสูงมากส่วนใหญ่เราไม่ได้ใช้ในอุตสาหกรรมของรถจักรยานยนต์แต่เรานำมาใช้ในมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับยี่ห้อซอนเทสเนี่ยเพื่อให้รถซอนเทสของเรานะครับมีอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ที่ยาวมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ได้ประสิทธิภาพของการขับขี่ด้วยเดี๋ยวผมอธิบายโปรเซสคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับตัวแขนกลตัวนี้ครับจะจับงานจากตรงนี้ที่เป็นทางเข้าครับออกมาวางแล้วก็ทำการตรวจสอบขนาดแล้วจากนั้นก็คือเอาเข้าสู่เครื่อง guiding ก็คือเครื่องเจียความละเอียดของการเจียนะครับอยู่ที่ RA ประมาณ 0.8 ไมครอนเมื่อเครื่องเสร็จแล้วเขาก็จะออกมาวางในแท่นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือจะได้ลักษณะเป็นเกียร์ที่มีผิวค่อนข้างเรียบมากครับจริงๆแล้วโดยทั่วไประดับของความละเอียดของเกียร์เนี่ยครับผมมันอยู่ที่10ระดับของเราครับอยู่ประมาณ 5-6 ซึ่งอุตสาหกรรมในการทำเกียร์ทั่วไปจะอยู่ที่ 1-5 เท่านั้นนะครับแต่ของเราได้คุณภาพที่สูงกว่าสเตชันนี้นะครับเป็นสเตชันของการทำ
ถังน้ำมันนะครับผมหรือว่า fuel tank โดยก่อนที่จะมาสู่โปรเซสเนี้ยครับเราจะมีการขึ้นรูปโดยการปั๊มก่อนปั๊มให้ได้รูปร่างตามนี้ครับหลังจากนั้นแล้วครับชิ้นส่วนทุกๆชิ้นส่วนที่เราจะนำมาประกอบเนี่ยเราจะเอามาเข้าสู่เครื่อง welding ก็คือจะมาเชื่อมตัวถังอีกทีนึงครับผมเพื่อให้ได้เป็นรูปร่างตรงนี้เป็นเหล็กครับเป็น metal sheet ครับเป็น stainless steel เลย ซึ่งอันนี้ก็ผลิตเอง เราซื้อเลยแผ่นมาก็จริงแต่ว่าในการปั๊มในการออกแบบอะเราเป็นคนทำเองครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปโปรเซสถัดไปเลยครับ พัดลมที่นี่ใหญ่เหมือนกันนะครับ เพื่อระบายอากาศได้ดีครับผมเลยต้องใหญ่ ไอ้เครื่องเนี้ยที่อยู่ตรงกลางนี่มันคืออะไรครับเนี่ย เป็นการอบให้ความร้อนนะครับผมหลังจากที่มีการเวลดิ้งตัวถังน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีสายพานคอยลำเลียงให้เครื่องผ่านความร้อนนะครับก็คือเหมือนเพิ่มความแข็งแรงของรอยเชื่อม เหมือนมีการเป่าลมตรงนี้ด้วยมีเสียงฟู่ดัง เป่าลมเพื่อไล่เศษฝุ่นออกด้วยครับภายในตัวครับหลังจากที่เราได้โครงมาแล้วเราก็จะมาประกบ2ด้านเข้าหากันนะครับแล้วก็เข้าไปเชื่อมอีกรอบหนึ่งพอออกมาเป็นชิ้นแล้วตรงนี้นะครับเราก็จะประกอบพวกส่วนประกอบต่างๆให้เสร็จเรียบร้อยก่อนพอหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่วิธีการเทสของเขานั่นคือการตรวจสอบรอยรั่วเขาจะมีการตรวจสอบรอยรั่วทุกชิ้นเขาจะมีการจุ่มน้ำลงไป เพื่อดูว่ามีฟองอากาศ ฟุดๆไหม ใช่ครับผมถ้าไม่มีนั่นหมายความว่าไม่รั่วตรงนี้เป็นเครื่องทำมาร์คครับเราจะระบุตัวเลขของมาร์คทุกๆอันนะครับผมก็คืออย่างที่บอกครับเราต้องระบุเพื่อที่ให้สามารถสอบกลับได้ว่างานเป็นของใครเป็นคนทำตรงขวามือเราครับคือ warehouse intelligence เป็น warehouse อัจฉริยะครับเพราะว่าในการเก็บคลังสินค้าตรงนี้เองอะครับเราไม่ได้เก็บแบบลอยๆหรือเก็บโดยไม่มีข้อมูลนะแต่เราจะมีการใช้ QR code เข้ามาช่วยในการทำงาน แล้วก็แอปพลิเคชันบนมือถือที่ผลิตเอง แล้วก็พัฒนาเองโดยบริษัท Sontes ครับผมแค่เราสแกนนะครับผมงานก็จะถูกเก็บเข้าล็อกของมันเองเลยอัตโนมัติมีการเรคคอร์ดข้อมูลแบบเรียลไทม์ครับผมแล้วรวมถึงจำนวนที่มีการจัดเก็บของแต่ละmaterial ใช่ครับทุกๆอย่างเลยครับ ตะกี้เห็นอะไรแวบๆเหมือนมีคนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปข้างหลัง เนี่ยเฮ้ยอันนี้คือ เป็นหลังจากที่รถเหมือนรถประกอบเสร็จอะไรเงี้ยครับเขาก็จะกลับขับไปเก็บ หรือว่าแบบเป็นพนักงานที่อยากจะไปห้องน้ำแต่ว่ารู้สึกว่าห้องน้ำไกลก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเขา ก็เป็นไปได้อีกเพราะโรงงานใหญ่จริง ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนตอนแบบแถวเส้นพระราม3รอบดึกตอนดึก เอาจริงๆนะคุณลองดูดีๆคนไซต์งานตรงเนี้ยเขาดูสนุกกับงานที่เขาทำนะ ๆแม่ลองแตรด้วย อินเนอร์เขาแรงนะแถวเนี้ย ๆ บิดบึ้มบั้มเทสดูว่าแบบมีอะไรหรือเปล่า ตอนนี้ผมพาพี่ๆมาอยู่ที่ส่วนของสุดท้ายแล้วก็คือลายประกอบเราก็คือจะนำชิ้นส่วนที่เราผลิตทั้งหมดนำมาประกอบเป็นรถ1คันอันนี้จะเป็นสเตชันแรกเลยครับก็คือเขาจะเริ่มมีการนำชิ้นส่วนพวกห้องสู่ฝาสูบคือต้องทำเอนจินขึ้นมาก่อนนะครับผมจะมีการขึ้นลายในจิ๊กที่เขามีการออกแบบมาไว้เรียบร้อยแล้วครับก็จะใส่พวกคอมโพเนนต์ต่างๆประกอบพวกเฟืองเกียร์ที่เราทำไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับตามขั้นตอนนะครับแต่ละโปรเซสไปเรื่อยๆครับซึ่งในแต่ละสเตจเขาจะมีพนักงานอยู่แล้ว1คนต่อ1สเตชันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขันทอกดูความเรียบร้อยในการประกอบของแต่ละจุดนะครับผมเราจะมีพนักงานรองรับอยู่ตรงนี้จะเป็นการประกอบเอนจินขั้นสุดท้ายครับผมเดี๋ยวเขาจะมีการทดสอบเรื่องการลีกก็คือการรั่วของน้ำมันเครื่องว่าหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วเนี่ยน้ำมันรั่วหรือเปล่าก่อนที่จะมีการประกอบสเต็ปถัดไปถ้าหากว่าเกิดปัญหาเนี่ยเขาจะนำออกทันทีเลย อย่างผมไปทำเองมั้งครับ มีบางชิ้นส่วนนะครับที่เราอาจจะต้องออเดอร์ซัพพลายเออร์มา โอเค เพราะ สั่งบ้างก็ดีครับสั่งบ้างก็ดี ดีเถอะครับ ชิ้นส่วนหลักๆเนี่ยเราทำเอง 100% แน่นอนนะครับ เครื่องยนต์เกียร์อะไรเงี้ยที่เป็น ใช่ครับ หัวใจ แป๊บนึงนะจอ ใช่ครับจอของรถนะครับคือตัวนี้เป็นจอ TFT ครับผมเป็นเรือนไม้แบบดิจิตอลอะครับสามารถแชร์หน้าจอครับจากมือถือของเราเนี่ยเข้าสู่หน้าจอของรถได้ด้วย แสดงว่าเราสามารถดู YouTube พร้อมขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้ อย่าเลยเอาดูแค่แมปก็พอ พวกเฟิร์มแวร์ซอฟต์แวร์ในเครื่องเนี้ยทางนี้พัฒนาเองไหมครับ เป็นการคิดค้นโดยทางเอนจิเนียร์ครับผมของที่นี่เองครับ ก็คือทำเองนั่นเอง ใช่ครับ เอาละมาถึงด้านห เริ่ม น้าแล้ว เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ต่อไปก็จะเป็นชุดสีในการประกอบ ในแต่ละสเตชันเนี่ยไม่ได้ใช้เวลาเร็วมากนะ1สเตชันหลายนาที เพราะว่าเราต้องการมั่นใจว่าในจุดประกอบแต่ละจุดเนี่ยครับเราใส่ใจอะครับว่าจะต้องประกอบให้ได้ถูกต้องแม่นยำแล้วก็ค่าการขันเนี่ยครับจะต้องถูกต้องตามที่เรากำหนดตามมาตรฐานของโรงงานนะครับตรงท้ายลายเวลารถออกมาจะตกประมาณ2 นาทีครึ่งต่อ1คัน ท่อเขาสวยนะ แล้วอันนี้เราได้ลองแต่งเสียงท่อบ้างยังครับ ผมแนะนำให้ใช้ออริจินอลดีกว่าครับจะดีกว่า เพื่ออายุการใช้งานของรถด้วยครับ ใส่เบาะละ อย่างเบาะอันนี้เราก็สั่งซัพพลายเออร์ป่ะครับ ไม่ครับเบาะเราทำเองครับเราทำ100%เราขึ้นในแบบสุญญากาศเป็นการดูดตัวหนังนะครับให้มีความเรียบที่สุดจะไม่มีรอยย่นไม่มีอะไรแน่นอนครับค่อนข้างเก็บรายละเอียด นี่คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ ใช่ครับอันนี้คือเรียบร้อยแล้วครับประกอบเสร็จเป็นรูปร่างแล้วได้รถจักรยานยนต์ นี่พรีเซนเตอร์ของเรานะฮะ ไฟคุณก็ ขอโทษไฟที่เปลี่ยนสีได้ไหมครับเนี่ย อ๋อจริงๆแล้วไฟนี้เป็นสีของตัวไฟของมันเองครับรถจริงๆที่เราขายอะครับเราสามารถเปลี่ยนไฟได้ แต่ว่าเราจะต้องมีการออเดอร์กับทางดีลเลอร์ก่อนว่าเราอยากจะได้ออปชันตัวนี้เสริมขึ้นมาโดยรถปกติสแตนดาร์ดเราไม่ได้มีการเปลี่ยนไฟได้ครับแต่เราสามารถทำได้ คือผมอยากได้ไอ้ล้อหลังอะด้านข้างอะ
มีล้อเล็กๆออกมาคู่อย่างนี้เลย อ๋อ4ล้อเหรอ อันนั้นอาจจะต้องทำเองครับพี่ เพิ่มกลิ่นอันหนึง อันนี้ติดตะกร้าด้านหน้าเพิ่มได้ไหมครับ จริงๆ เรามีวินชิลตรงเนี้ยครับเป็นตัวบังลมอะครับคือเราเป็นแบบออโตเมติกเราสามารถปรับได้แบบไฟฟ้า เราไม่ต้องใช้คนปรับเองเลย มันจะมีปุ่มเปลี่ยนสามารถยกขึ้นยกลงได้เอง อันนี้ก็คือจะเป็นการตรวจสอบระบบไฟครั้งสุดท้ายนะครับเขาก็จะมีการเปิดปิดดูว่าไฟมันทำงานไหมแล้วก็จุดประกอบเล็กๆน้อยๆอะครับก่อนที่จะนำรถเข้าไปเก็บในโกดังอะครับ ตอนนี้ที่ไทยอะครับซอนเทสมีศูนย์เยอะหรือยังครับ มีประมาณ 60 สาขาครับทั่วประเทศครอบคลุม แล้วตอนนี้มีกี่รุ่นครับตัวมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ตอนนี้ที่เราขายที่ประเทศไทยมี 2 รุ่นครับก็คือ 350e แล้วก็ 350d นะครับผม ก่อนอื่นต้องขอบคุณไกด์ก่อนขอบคุณมาก ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับยินดีมากๆเลยครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทีมซอนเทสที่นี่ด้วยขอบคุณมากครับเพราะว่านี่เป็นที่แรกมาที่เราได้มาเมือง ต่างประเทศ ใช่ แล้วที่เมืองจีนไม่ได้มีโรงงานแค่นี้ ถ้าคุณชอบซีรีส์นี้ต้องช่วยกันนะ พวกคุณตื่นเต้นไหมที่ได้กลับบ้านเกิดกัน 我很高兴我很高兴my country my country อ้าวไปวันนี้ขอบคุณซอนเทสครับ ครับ yeah และด้านหลังเราก็คือสนามเทสนะครับ เขานอกจากเขาจะมีโรงงานเองเขามีสนามเทสเอง แล้วก็มีคนขี่แบบโปรเฟชชั่นอลขี่ให้ดู ผมให้มาดูรถใกล้ๆครับ อย่างคันนี้ตัวแฮนด์ตัวเนี้ยก็คือจะเป็นก้อนเดียวขึ้นมาเลย แข็งแรงทนทาน ปกติเขาบอกว่าข้างในเนี้ยเขาจะให้เป็นพลาสติกธรรมดากัน แต่เนื่องจากว่าทางซอนเทสอยากจะให้ของที่อยู่ในนี้ ไม่เกินรอยขีดข่วนเขาใส่เป็นแบบเป็นผ้าบุให้นุ่มๆให้ เอ้าท้ายสุดเดี๋ยวจะมีการทีมงานเขาถ้าจะมีการบิดโชว์เดี๋ยวเราถ่ายไปเนาะ